ครับผมก่อนสวัสดีครับ ตอนนี้เขาว่าเรือออกไม่ได้เหรอ ไม่ได้ครับ เรืออะไรพี่ เรือประมง เรือประมงของอะไร ก็เรือประมงของคนไทยเรานี่ ของคนไทยทำไมออกไม่ได้อะ ก็ก็หุ้นเส้นอะไรนะวุ้นเส้น หุ้นเส้น ชื่อจบก้น เรียกกลับไปตาย เลือกกลับไปตายหมดเลย ไปเป็นทหาร อ๋อเป็นทหารอ้าว ทหารไม่มีแล้วต้องเรียกกลับไป ลองเรียกกลับไป 80 กว่าปีก็รับ อะไรพี่ดีนะพี่อยู่ประเทศไทยนะ ใช่ ไม่งั้นเสร็จเลยนะเรียกกลับเป็นทหารเลยนะ เรียบร้อย เรียบร้อย ตุยหมด ตายต้องทำใจ